สวัสดีค่ะวันนี้ช่อง TJ Channel จะพาถักผ้าพันคอลายดอกพิกุลสวยๆนะคะแบบนี้ค่ะส่วนหมวกใบนี้สอนถักไว้ที่ EP 57ค่ะถ้าท่านใดสนใจก็เข้าไปติดตามกันได้นะคะส่วนผ้าพันคอผืนนี้ถ้าใครอยากรู้ว่าถักยังไงเดี๋ยวตามกันไปเลยค่ะอุปกรณ์ไหมพรมขนาด4พาย2สีและเข็มโครเชต์เบอร์5/0ค่ะทำไหมพรมเป็นห่วงคล้ายเลข0ใช้เข็มโครเชต์ควักไหมพรมดึงผ่านดึงตึงๆให้เป็นปมค่ะถักโซ่1ห่วงโซ่ดึงห่วงไหมพรมขึ้นมาให้สูงประมาณ1ข้อนิ้วกลางค่ะพันหัวเข็มแทงเข็มลงไปในโซ่ห่วงที่1นะคะควักไหมพรมดึงผ่านรอบที่1ค่ะพันหัวเข็มแทงเข็มลงไปในโซ่ห่วงที่1เหมือนเดิมควักไหมพรมดึงผ่านรอบที่2ใช้หัวแม่มือและนิ้วกลางมือซ้ายจับเส้นไหมพรมไว้แบบนี้นะคะพันหัวเข็มดึงผ่านห่วงทั้งหมดบนเข็มต่อด้วยถักซีลงในช่องที่เราหัวแม่มือจับไว้อะค่ะได้1ดอกแล้วค่ะถักดอกที่2ทำเหมือนเดิมเลยนะคะดึงห่วงไหมพรมให้สูงประมาณข้อนิ้วกลางแบบนี้นะคะพันหัวเข็มแทงเข็มลงไปในช่องตรงนี้ค่ะควักไหมพรมดึงผ่านรอบที่1พันหัวเข็มแทงเข็มลงไปในช่องเดิมค่ะควักไหมพรมดึงผ่านรอบที่2ใช้หัวแม่มือและนิ้วกลางข้างซ้ายจับไหมพรมไว้นะคะพันหัวเข็มดึงผ่านห่วงทั้งหมดบนเข็มต่อด้วยถักซีลงในช่องที่เราเอาหัวแม่มือจับไว้อะค่ะดอกที่2ถักเสร็จแล้วถักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะให้ได้ทั้งหมด9ดอกค่ะตอนนี้แถวที่1เราถักมาจนครบ9ดอกแล้วนะคะต่อไปเราจะขึ้นแถวที่2ค่ะดึงห่วงไหมพรมขึ้นมาให้สูงเท่าเดิมนะคะพันหัวเข็มแทงเข็มลงไปในช่องตรงนี้ค่ะควักไหมพรมดึงผ่านรอบที่1พันหัวเข็มแทงเข็มลงไปในช่องเดิมควักไหมพรมดึงผ่านรอบที่2ต่อไปเราจะถักลงไปในช่องตรงนี้นะคะพันหัวเข็มแทงเข็มลงไปในช่องตรงนี้ค่ะควักไหมพรมดึงผ่านรอบที่1พันหัวเข็มแทงเข็มลงไปในช่องเดิมควักไหมพรมดึงผ่านรอบที่2พันหัวเข็มแทงเข็มลงไปในช่องเดิมควักไหมพรมดึงผ่านรอบที่3ต่อไปเราจะถักลงในช่องตรงนี้นะคะพันหัวเข็มแทงเข็มลงไปในช่องถัดไปค่ะควักไหมพรมดึงผ่านรอบที่1พันหัวเข็มแทงเข็มลงไปในช่องเดิมควักไหมพรมดึงผ่านรอบที่2พันหัวเข็มแทงเข็มลงไปในช่องเดิมควักไหมพรมดึงผ่านรอบที่3ใช้นิ้วหัวแม่มือและนิ้วกลางข้างซ้ายจับไหมพรมไว้แบบนี้นะคะพันหัวเข็มดึงผ่านห่วงทั้งหมดบนเข็มถักซีลงในช่องที่เราหัวแม่มือจับไว้อะค่ะต่อด้วยดึงไหมพรมขึ้นมาสูงเท่าเดิมนะคะพันหัวเข็มแทงเข็มลงไปในช่องตรงนี้ค่ะควักไหมพรมดึงผ่านรอบที่1พันหัวเข็มแทงเข็มลงไปในช่องเดิมควักไหมพรมดึงผ่านรอบที่2ต่อไปเราจะถักลงในช่องตรงนี้นะคะพันหัวเข็มแทงเข็มลงไปในช่องตรงนี้นะคะแล้วควักไหมพรม3รอบค่ะรอบที่1รอบที่2รอบที่3ต่อไปจะถักลงไปในช่องตรงนี้นะคะพันหัวเข็มแทงเข็มลงไปในช่องถัดไปตรงนี้นะคะควักไหมพรม3รอบค่ะใช้หัวแม่มือแล้วนิ้วกลางจับเส้นไหมพรมไว้ค่ะพันหัวเข็มดึงผ่านห่วงทั้งหมดบนเข็ม
ต่อด้วยถัก C ลงในช่องที่เราหัวแม่มือจับไว้นะคะแถวที่2ก็จะถักแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งสุดแถวเลยนะคะตอนนี้เราถักมาจนกระทั่งถึงตอนท้ายของแถวแล้วนะคะตอนนี้ถักแถวที่2เสร็จแล้วค่ะต่อไปเราจะขึ้นแถวที่3นะคะพลิกกลับชิ้นงานต่อด้วยดึงไหมพรมให้สูงเท่าเดิมนะคะพันหัวเข็มแทงเข็มลงไปในช่องตรงนี้ค่ะควักไหมพรม2รอบถัก C ค่ะดึงห่วงไหมพรมให้สูงเท่าเดิมค่ะพันหัวเข็มแทงเข็มลงไปในช่องตรงนี้นะคะควักไหมพรม2รอบค่ะต่อด้วยพันหัวเข็มแทงเข็มลงไปในช่องตรงนี้ค่ะควักไหมพรม3รอบพันหัวเข็มแทงเข็มลงไปในช่องถัดไปควักไหมพรม3รอบค่ะถักเหมือนเดิมนะคะใช้หัวแม่มือและนิ้วกลางจับเส้นไหมพรมไว้ค่ะพันหัวเข็มดึงผ่านห่วงทั้งหมดบนเข็มถัก C ค่ะดึงห่วงไหมพรมขึ้นมาเหมือนเดิมนะคะพันหัวเข็มแทงเข็มลงไปในช่องตรงนี้ค่ะควักไหมพรม2รอบพันหัวเข็มแทงเข็มลงไปในช่องตรงนี้ค่ะควักไหมพรม3รอบพันหัวเข็มแทงเข็มลงไปในช่องถัดไปควักไหมพรม3รอบใช้หัวแม่มือและนิ้วกลางข้างซ้ายจับเส้นไหมพรมไว้นะคะพันหัวเข็มดึงผ่านห่วงทั้งหมดบนเข็มถัก C ค่ะจะเห็นว่าแถวที่3เราก็จะถักเหมือนแถวที่2เลยนะคะเราจะถักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งสุดแถวเลยค่ะตอนนี้เราถักแถวที่3มาจนกระทั่งถึงท้ายแถวแล้วนะคะดึงห่วงไหมพรมขึ้นให้สูงเท่าเดิมนะคะพันหัวเข็มแทงเข็มลงไปในช่องตรงนี้ค่ะควักไหมพรม2รอบพันหัวเข็มแทงเข็มลงไปในช่องตรงนี้ค่ะควักไหมพรม3รอบพันหัวเข็มแทงเข็มลงไปในช่องตรงนี้นะคะควักไหมพรม3รอบ
เอาหัวแม่มือแล้วนิ้วกลางข้างซ้ายจับเส้นไหมพรมไว้ค่ะพันหัวเข็มดึงผ่านห่วงทั้งหมดบนเข็มถัก C ค่ะแถวที่3ถักเสร็จแล้วนะคะต่อไปเราจะขึ้นแถวที่4ค่ะคลิกกับชิ้นงานดึงห่วงไหมพรมขึ้นมาสูงเท่าเดิมนะคะพันหัวเข็มแทงเข็มลงไปในช่องตรงนี้ค่ะควักไหมพรม2 รอบถัก C ค่ะดึงห่วงไหมพรมขึ้นมาสูงเท่าเดิมนะคะพันหัวเข็มแทงเข็มลงไปในช่องตรงนี้ค่ะควักไหมพรม2 รอบพันหัวเข็มแทงเข็มลงไปในช่องตรงนี้นะคะควักไหมพรม3 รอบพันหัวเข็มแทงเข็มลงไปในช่องถัดไปควักไหมพรม3 รอบค่ะใช้หัวนิ้วมือและนิ้วกลางมือข้างซ้ายจับไหมพรมไว้นะคะพันหัวเข็มดึงผ่านทุกห่วงบนเข็มถัก C ค่ะเราจะถักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งได้ความยาวของผ้าพันคอตามที่เราต้องการค่ะตอนนี้เราถักมาได้ความยาวของผ้าพันคอตามที่เราต้องการแล้วนะคะต่อไปเราจะเปลี่ยนสีไหมพรมเพื่อถักริมกันค่ะเดี๋ยวดูตามกันไปเลยนะคะใช้เข็มโครเชต์ควักไหมพรมสีใหม่ดึงผ่านดึงไหมพรมเส้นเก่าให้แน่นๆค่ะถักโซ่3เดี๋ยวเราจะตัดไหมพรมเส้นเก่าออกนะคะแล้วเหลือชายไหมพรมไว้นิดนึงค่ะผูกชายไหมพรมเส้นใหม่กับเส้นเก่าเข้าด้วยกันนะคะต่อไปเราจะมาถักริมด้านข้างของผ้าพันคอกันนะคะเวลาเราถักให้เราดึงชายไหมพรมทั้ง2เส้นมาด้านซ้ายนะคะแล้วให้เราถักครอบเพื่อเก็บชายไหมพรมไปด้วยเลยค่ะพันหัวเข็มแทงเข็มลงไปในช่องตรงนี้นะคะต่อด้วยควักไหมพรม3 รอบค่ะพันหัวเข็มดึงผ่านทุกห่วงบนเข็มถักโซ่1 ห่วงโซ่พันหัวเข็มแทงเข็มลงไปในช่องเดิมค่ะควักไหมพรม3 รอบพันหัวเข็มดึงผ่านทุกห่วงบนเข็มถักโซ่1ต่อไปเราจะถักลงในช่องตรงนี้นะคะพันหัวเข็มแทงเข็มลงไปในช่องตรงนี้ค่ะควักไหมพรม3 รอบพันหัวเข็มดึงผ่านทุกห่วงบนเข็มถักโซ่1พันหัวเข็มแทงเข็มลงไปในช่องเดิมค่ะแล้วควักไหมพรม3 รอบพั
พันหัวเข็มดึงผ่านทุกห่วงบนเข็มถักโซ่1ต่อไปเราจะถักลงในช่องตรงนี้นะคะในช่องตรงนี้เราจะถักลงแค่ดอกเดียวค่ะช่องตรงนี้ที่มันจะเป็นแฉกสังเกตได้จะเป็นแฉกแบบนี้นะคะเราจะถักลงแค่ดอกเดียวส่วนช่องต่อไปก็จะถักลงในช่องตรงนี้นะคะซึ่งเราจะถักลง2ดอกค่ะช่องถัดไปก็จะเป็นช่องตรงนี้นะคะถักลง2ดอกค่ะแล้วช่องถัดไปก็คือช่องตรงนี้ซึ่งเป็นแฉกแบบนี้จะถักลงแค่ดอกเดียวนะคะพันหัวเข็มแทงเข็มลงไปในช่องตรงนี้ค่ะควักไหมพรม3รอบพันหัวเข็มดึงผ่านทุกห่วงบนเข็มถักโซ่1พันหัวเข็มแทงเข็มลงไปในช่องตรงนี้นะคะควักไหมพรม3รอบพันหัวเข็มดึงผ่านทุกห่วงบนเข็มต่อด้วยถักโซ่1ถักแบบนี้อีก1ดอกลงในช่องเดียวกันนี้นะคะริมผ้าพันคอก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะถักต่อเลยค่ะถักลงในช่องตรงนี้2ดอกนะคะต่อไปเราจะถักลงในช่องตรงนี้1ดอกค่ะถักลงในช่องถัดไปตรงนี้2ดอกนะคะเราจะถักริมผ้าพันคอแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งสุดแถวเลยค่ะตอนนี้เราถักมาจนกระทั่งสุดท้ายของแถวแล้วนะคะตอนนี้ริมผ้าพันคอด้านนี้เราถักเสร็จแล้วนะคะเอากรรไกรตัดไหมพรมออกค่ะต่อไปเราจะมาถักริมอีกด้านหนึ่งของผ้าพันคอกันนะคะจะถักเหมือนกันเลยค่ะแทงเข็มลงไปตรงมุมตรงนี้นะคะควักไหมพรมดึงผ่านถักโซ่3ห่วงโซ่ถักเหมือนเดิมค่ะถักเหมือนอีกริมด้านหนึ่งที่เราถักมาก่อนหน้านี้นะคะเวลาถักอย่าลืมดึงชายไหมพรมมาด้านซ้ายแล้วเราถักครอบเก็บชายไหมพรมไปด้วยเลยค่ะถักลงในช่องตรงนี้2ดอกนะคะถักลงในช่องตรงนี้1ดอกค่ะถักลงในช่องตรงนี้2ดอกนะคะช่องถัดไปตรงนี้ถัก2ดอกค่ะส่วนช่องตรงนี้ที่เป็นแฉกเนี่ยค่ะจะถัก1ดอกนะคะ
ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งสุดแถวเลยค่ะตอนนี้เราถักมาจนกระทั่งสุดแถวแล้วนะคะเสร็จแล้วปิดชิ้นงานค่ะต่อไปเราจะทำชายผ้าพันคอกันนะคะใช้ไหมพรมสีนี้ค่ะตัดเส้นไหมพรมให้มีความยาวประมาณ20เซนติเมตร4เส้นนะคะทั้งหมด4เส้นค่ะวิธีทำชายผ้าพันคอเดี๋ยวดูตามกันไปเลยนะคะได้ชายผ้าพันคอ1อันแล้วนะคะทำแบบนี้อีกค่ะได้ชายผ้าพันคอ2อันแล้วนะคะทำแบบนี้ลงไปในช่องตรงนี้นะคะช่องตรงนี้ค่ะทำทุกช่องเลยนะคะเสร็จแล้วเอากรรไกรตัดตรงปลายให้เป็นแนวตรงกันค่ะทำทั้ง2ด้านของผ้าพันคอเลยค่ะผ้าพันคอของเราเสร็จแล้วนะคะฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง TJ Channel ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ